ใครๆก็อยากจะขึ้นรถขบวนนี้ไม่มีใครอยากตกนักลงทุนก็ไม่อยากตกนะคะเรามี position กับมันแบบได้กำไรด้วยเซฟด้วยยังไงได้บ้างคะตอนนี้เราแค่ต้องเบสว่าเขาเห็นอะไรกันแน่ XAI เนี่ยพูดแบบตรงๆเลยคือเขาอะเช้าคนอื่นคนใช้ก็น้อยเขาอย่างไงก็ต้องเบิร์นต่อไม่รู้ดีกับนักลงทุนหรือเปล่านะฮะแต่ว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านให้เขาไปเนี่ยเขาไปเผาหมดแน่นอนนะฮะAnthropic กับในส่วนของ OpenAI คือจริงๆจะหยุดก็ได้นะฮะถ้ามันพัฒนาการมันไปแบบโอ้โหมันเวอร์วังแล้วแต่ผมยังรู้สึกว่าคือคนที่แบบดูจะถูกเบรกว่ามันฉลาดเกินไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่คนเดียวเองก็คือ Anthropic ที่ตอนที่ออก Mythos มาแล้วก็แบบทุกคนก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันหยุดก่อนไหมมันอาจจะทำลายมนุษยชาติไปหรือไม่นะฮะแต่ว่า OpenAI ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะเขาก็พัฒนาตัวเองไปเป็นแบบคอมเมอร์เชียลแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นแบบซูเปอร์แอปโน่นนี่นั่นจะทำคือเป้าหมายเขาไม่ใช่เรื่องของการแบบพัฒนาเทคโนโลยีแต่เป็นแบบอีโคซิสเต็มที่แบบออกไปทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นเงินมันก็จะเป็นเรื่องของอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าได้ตังค์คืนกลับมาหรือเปล่าเนี่ยนี่ไม่รู้แถมแล้วกันนะtotal addressable market เนี่ยมันยังไปได้ไกลซึ่งก็แนะนำให้ลองไปอ่านของ SpaceX ดูนะก็จะเวอร์วังนิดนึงเขาจะบอกแบบโอเคตลาดนี้แบบ3 ล้านล้าน4 ล้านล้านเหรียญเป็นไปได้นะฮะก็สาธุแล้วกันนะฮะก็ต้องละไว้หาที่เข้าใจด้วยว่าความผันผวนจะสูงมากนะฮะเพราะว่าหนึ่งคือแน่นอนบริษัทก็ไม่ได้มีแบบกำไรแบบที่เห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ซื้อขายกันบน valuation ที่แบบแพงโอเวอร์มากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าให้แนะนำเลยคือว่าถ้าจะซื้อตรงๆรายตัวเนี่ยก็เราคือพาช่องนี้ไปสู่1 ล้าน subscribers ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการทำลายระเบียบโลกปัจจุบันเพราะฉะนั้นในระดับสากลเนี่ยอันตรายมากและถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะช่วง2 ปีนี้ระบบสถาบันการเงินเรายังยืนแข็งแกร่งอยู่ได้เนี่ยเราจะไม่เลวร้ายสำหรับใครที่อยากอัปเกรดความรู้แบบลงลึกตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะเพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก Trader KP และทีม Business Tomorrow ค่ะแต่ว่าที่เคยคุยกับดร.ก็บอกว่าคือบางทีเข็มที่มันเจาะฟองสบู่นะคะหรือว่าเจาะภาพที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นไปมากๆเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องของต้นทุนทางการเงินนะคะอย่างเช่นเรากำลังมาพูดถึงเรื่องดอกเบี้ยเพราะว่ากลุ่มนี้เขาก็มีการกู้ยืมมีการระดมทุนมีการลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะคือมันไม่ใช่ปัจจัยภายในก็จริงแต่สุดท้ายเนี่ยมันกระทบกับเขาอยู่ดีมีผลไหมคะดร.ใช่ตัวนี้จะมีผลนะคือเป็นทริกเกอร์ต้นๆใช้คำนี้ละกันว่าเป็นทริกเกอร์ที่แบบเข้ามาเทสหมายความว่าอย่างไรนะหมายความว่าปกติแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดเราจะไปรอว่าให้ earning มันออกมาแย่เนี่ยมันมักจะแบบไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะฮะมันมักจะเกิดขึ้นแบบโอเวอร์ไทม์นะแต่ว่าจุดที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเรียกว่าเสียความมั่นใจก่อนเบื้องต้นหรือว่าสเตจของการลงทุนเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือปัจจัยที่เป็นแมคโครจะใช้คำนี้นะฮะหมายความว่าอย่างไรนะฮะคือนึกสภาพว่าถ้าจริงๆถ้าหุ้นดีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไปต่อและบับเบิ้ลแตกจริงๆก็คือตอนที่มันแย่แต่ว่าตอนที่มันฟีดออกหรือมันมีคอร์เรคชันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้คือสมมติเราเจอเศรษฐกิจถดถอยเลยนะฮะสวนเข้ามาจากภาวะสงครามอันนี้จบเลยนะฮะจบเลยก็คือตอนหน้านี้เนี่ยอาจจะบอกว่าโอเคหุ้นยังดีอยู่แต่คนก็ไม่ซื้อละนะจบนะฮะแต่ว่าก็อันนี้ก็เรียกว่าถ้ามัน valuation แพงอันนี้มันจะฟองสบู่แตกแต่ถ้าเกิด valuation มันอยู่ระดับแบบเหมาะสมแล้วมันจะไม่ลงนะฮะมันมีความต่างกันอยู่เพียงเท่านี้นะฮะกับอีกอันนึงก็คืออยู่ดีๆมีภาวะอะไรที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเลิกสนใจหุ้นไปเลยนะฮะสักอย่างอย่างเช่นบางทีอย่างสงครามเนี่ยชัดเจนนะว่าถ้าเกิดนักลงทุนแบบโอเคไม่สนใจละตอนนี้ต้องดูสงครามอย่างเดียวก่อนนะครับมันก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันที่จะปรับตัวลงไปนะครับในช่วงสั้นๆนะฮะก็คือในระยะใช้คำนี้แล้วกันคือเทรนด์มันเป็นเทรนด์แบบเทรนระยะยาวเพราะฉะนั้นพอเวลาปรับตัวลงมันก็จะเป็นการปรับตัวลงของเทรนระยะยาวเช่นเดียวกันซึ่งอาจจะกินระยะเวลาแบบเซซะว่า 3-5 ปีนะฮะกว่าที่มันจะลงแต่ว่าจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้คือ1เกิดจากตัวเองนะฮะ2เกิดจากอย่างอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นคือบับเบิ้ลเนี่ยมันโปะแล้วก็ฟลึบไหลเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ของตัวเองเนี่ยมันเทคซัมไทม์กว่าจะรู้ตัวนะฮะแต่ว่าของคนอื่นเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเร็วๆเท่านั้นเองครับ
ค่ะแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตก็คือเรื่องของการระดมทุนกันของพวก Mega IPO นี่แหละค่ะดรค่ะคือทั้ง SpaceX ทั้ง OpenAI นะคะก่อนหน้านี้ก็มี Anthropic นะคะถ้าไม่เกิดคำถามว่าเขามองเห็นอะไรถึงมาแย่งชิงเงินทุนกันในจังหวะนี้หรือว่ามันจะเป็นโอกาสท้ายๆแล้วหรือเข้ามาแย่งชิงเงินทุนในจังหวะนี้พร้อมๆกันมันจะเป็นความพีคไหมของอุตสาหกรรมนะคะดรมองยังไงคะก็คิดได้หลายมุมนะฮะแต่ว่าถ้าตอบแบบตรงๆก่อนแล้วกันนะฮะไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าตอนแรกเราคิดแบบนี้ก่อนว่าโอเคคือคนกลุ่มนี้รู้มากกว่าเราจริงไหมนะฮะคือผมยังเชื่อว่าสิ่งที่เขารู้มากกว่าเราเนี่ยก็คือพัฒนาการของAI นะครับซึ่งคือถ้าเกิดเขาคิดว่ามันจะหยุดพัฒนาแล้วเนี่ยสมมุติมองสองมุมนะฮะเขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีเกมแล้วกันผมคิดทฤษฎีเกมให้นะว่าสมมุติเขามองว่าไม่โตละจบละนะฮะก็เลยจะเรียกว่า cash out นี่แบบที่1กับแบบที่2ก็คือว่าเขาคิดว่ามันต้องโตต่อแน่แต่รู้สึกว่าเงินทุนตัวเองไม่พอต้อง raise fund เพื่อสู้กับคนอื่นนะฮะอันนี้ข้อ2โอเคเราคิดก่อนคือถ้าเป็นข้อแรกเนี่ยโอเคเก็บกระเป๋าตามไปด้วยนะฮะอย่าไปนะฮะเพราะว่าควรจะต้องเริ่มกังวลเขา cash out ที่ราคาแพงที่สุดอยู่แต่ถ้าเป็นข้อ2มันก็เรียกว่ามันยังอู้ฟู่ยังฟังดูแล้วแบบคือโอ้โหคือบริษัทพวกนี้นี่คือขัดเงินแล้วก็เห็นว่าข้างในเนี่ยมันยังเติบโตได้อีกคราวนี้เรามาดูที่ตลาดเรามาดูที่ตลาดเป็นอีกแกนหนึ่งคือตลาดเนี่ยมองยังไงกับเหตุการณ์นี้นะฮะคืออันแรกคือตลาดมีเงินตลาดมีเงินนะไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์1หรือเหตุการณ์ที่2นะฮะก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็คือไม่ลบนะฮะแต่ถ้าเกิดตลาดมีเงินเนี่ยเหตุการณ์ที่2นะฮะเหตุการณ์ที่2ก็คือว่าถ้าเกิดธุรกิจเนี้ยมันโอ้โหมันต้องเติบโตอีกเป็น 100% ไปอีกหลายปีเลยนะฮะอันที่2เนี่ยขาดทุน opportunity cost คือถ้ามีเงินแล้วไม่ลงเนี่ยอันนี้จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าจะถือแคชทำไมนะถ้ามันไม่เติบโตขนาดนั้นจะตกรถนะฮะแบบที่2คือไม่มีเงินต้องกู้มาอันนี้จะอยู่ที่ต้นทุนละเขาจะมีการเปรียบเทียบนะฮะว่าต้นทุนของเขาเนี่ยมันกำลังจะแพงขึ้นหรือเปล่านะฮะซึ่งเขาจะลงทุนกรณีเดียวนะฮะก็คือกรณีที่มันต้องเป็นกรณี2ก็คือว่ามันยังเติบโตได้อยู่นะพอถ้ามันยังเติบโตได้อยู่เนี่ยรับประกันเลยว่าต่อให้ต้นทุนแพงก็ยังไปเพราะว่ายังไงก็ตามมันโตมากกว่าต้นทุนอยู่แล้วแหละแหมมาเฟดฟัน5 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะฮะถูกไหมก็ไม่กลัวอะไรนะฮะตอนนี้ 3.75 ด้วยนี่ผมตีบวกขึ้นไปให้แล้วเรียบร้อยนะฮะว่าโอเคปรับตัวขึ้นไปแบบเยอะๆเลยเพื่อคำดาวก็ยังไม่กลัวอยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นกรณีหลังเนี่ยโอเคคือมันจะโดน2เด้งนะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าตอนนี้สเตจของทั้ง2คนเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ซึ่งความจริงเราไม่รู้แต่ว่าผมเห็นอย่างนึงก็คือว่าคืออย่างแรกเลยคือสภาพคล่องในระบบเนี่ยมันมีที่เป็นแคชธรรมดาอยู่ก็สูงมันมีที่เกิดจากนะฮะเวลเอฟเฟกที่ร่ำรวยขึ้นมาจากหุ้นเทคอื่นๆอยู่ก็เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยากที่จะบอกว่าในตลาดการเงินเนี่ยคนไม่รวยขึ้นหรือว่าไม่มีตังค์นะฮะยังมีภาพที่ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาด้วยเลเวลเลยอย่างคนส่วนใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าเข้ามาแบบมีตังค์ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเศรษฐกิจจริงนะฮะแต่ว่าโอเคนี่คือภาพของตลาดทุนซึ่งมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะอยู่ในฝั่งของมีตังค์เพราะฉะนั้นมีฝั่งของมีตังค์เนี่ยมัน tendency มันเอียงขึ้นไปทางด้านกลัวตกรถอยู่แล้วเป็นอย่างแรกนะเพราะฉะนั้นเราแค่ต้องเบทตอนนี้เราแค่ต้องเบทว่าเขาเห็นอะไรกันแน่ออกมา3คนนะฮะอย่างXAI เนี่ยผมขอแบบถ้าพูดแบบตรงๆเลยคือเขาเช้าคนอื่นคนใช้ก็น้อยเพราะฉะนั้นถ้าเขา raise fund เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นการ raise แบบ exit อยู่แล้วคือมันไม่ควรเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้ดีมาเอาเงินมาปั๊บโอเคใช้หนี้ไม่พัฒนาต่อผมว่าเป็นไปไม่ได้นะเขาอย่างไงก็ต้องเบิร์นต่อไม่รู้ดีกับนักลงทุนหรือเปล่านะฮะแต่ว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านให้เขาไปเนี่ยเขาไปเผาหมดแน่นอนนะฮะรับประกันเลยนะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันทำกำไรได้หรือเปล่าแต่ใช้เงินให้ท่านหมดแน่นะฮะอย่างที่2นะฮะAnthropic กับในส่วนของ OpenAI คือจริงๆจะหยุดก็ได้นะฮะถ้ามันพัฒนาการมันไปแบบโอ้โหมันเวอร์วังแล้วแต่ผมยังรู้สึกว่าคือคนที่แบบดูจะถูกเบรกว่ามันฉลาดเกินไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่คนเดียวเองก็คือ Anthropic ที่ตอนที่ออกไมค์ตอสมาแล้วก็แบบทุกคนก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันหยุดก่อนไหมมันอาจจะทำลายมนุษยชาติไปหรือไม่นะฮะ
แต่ว่า OpenAI ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะเขาก็พัฒนาตัวเองไปเป็นแบบคอมเมอร์เชียลแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นแบบโอเคเป็นแบบซูเปอร์แอปโน่นนี่นั่นจะทำคือเป้าหมายเขาไม่ใช่เรื่องของการแบบพัฒนาเทคโนโลยีแต่เป็นแบบอีโคซิสเต็มที่แบบออกไปทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นเงินมันก็จะเป็นเรื่องของอีกรูปแบบหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคมองโลกในแง่ร้ายที่สุดเนี่ยก็ได้อยู่คนเดียวก็คือ Anthropic ว่าเขาแบบหยุดละพอละเนี่ย cash out เหอะเพราะตอนนี้มันแบบ peak of everything นะฮะแต่ว่าคนอื่นเนี่ยผมก็ยังค่อนข้างมองเชิงบวกว่าคุณให้เงินเขาไปเท่าไหร่เขาก็เบิร์นของคุณหมดอยู่ดีนะฮะแต่ว่าได้ตังค์คืนกลับมาหรือเปล่าเนี่ยนี่ไม่รู้เท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคถ้าถามว่าเห็นอะไรเนี่ยก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมยังเอียงไปทางด้านเขาเห็นว่าการแข่งขันหรือว่า opportunity นะฮะใช้ตอนนี้ใช้คำว่าแบบแทมแล้วกันนะtotal addressable market เนี่ยมันยังไปได้ไกลซึ่งก็แนะนำให้ลองไปอ่านของ SpaceX ดูนะก็จะเวอร์วังนิดนึงเขาจะบอกแบบโอเคตลาดนี้แบบ3 ล้านล้าน4 ล้านล้านเหรียญเป็นไปได้นะฮะก็สาธุแล้วกันนะฮะถ้ามันได้ก็ดีก็จริงครับค่ะวันนี้น่าสนใจมากนะคะไฟลิ่งของ SpaceX เนี่ยก็น่าคุยมากนะคะเดี๋ยวแจ้งดร.ไปก่อนนะคะค่อยมาคุยกันในซีรีส์ต่อไปก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเราเจาะให้ละเอียดนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าน่าสนใจแล้วก็มีหลายแง่มุมที่อยากจะพูดถึงจริงๆแต่คือถ้ากลับมาที่บรรทัดเรื่องของนักลงทุนค่ะเมื่อสักครู่ดร.ก็บอกแล้วนะคะมันคือการเบทนะคะมันคือการคาดการณ์ถึงอนาคตข้างหน้าเลยนะคะซึ่งเราไม่รู้เท่ากับคนที่อยู่ในวงการหรือว่าคนที่ลงทุนอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่านาทีนี้มันก็จะเป็นโอกาสใหญ่ของเรามากแต่ที่ดร.บอกว่ามันก็ไม่ใช่ของถูกเลยนะคะเอาเซต3 IPO นี้ก่อนนะคะเชื่อว่ามันอยู่ในใจของนักลงทุนทุกๆคนนะคะใครๆก็อยากจะขึ้นรถขบวนนี้ไม่มีใครอยากตกนักลงทุนก็ไม่อยากตกนะคะเรามี position กับมันแบบได้กำไรด้วยเซฟด้วยยังไงได้บ้างคะจริงๆส่วนตัวเนี่ยยังค่อนข้างมองว่าสมมุติว่าเป้าหมายของเขาจริงๆที่รีบขนาดนี้เพื่อจะเข้า Index เนี่ยยังไงก็ตามนะฮะหรือว่าจะเข้าพวกที่มันเป็นIndex Fund ต่างๆเนี่ยเราซื้อ Index Fund เนี่ยก็ผมเชื่อว่าเพียงพอละนะฮะแล้วก็เป็นการกระจายการลงทุนหรือ Participation ที่ค่อนข้างเหมาะสมนะฮะแล้วก็ปล่อยให้ในส่วนของ Fund Manager เนี่ยไปช่วยดูให้ละกันว่าสัดส่วนที่มันควรจะเป็นเนี่ยเป็นประมาณเท่าไหร่นะครับเพราะถ้าเกิดเรามองในเชิงของการเติบโตอย่างเดียวเนี่ยไม่พูดตามตรงว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะในการแบบเข้าไปเบทแบบหลายตัวโอเคแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยบอกว่าอยากจะแค่เก็งกำไรระยะสั้นนะครับซื้อ2 วันขายจากช็อต IPO แล้วเด้งขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นสัดส่วนเยอะนะฮะก็ต้องเป็นสัดส่วนรายตัวแต่ว่าก็ต้องละไว้ฐานที่เข้าใจด้วยว่าความผันผวนจะสูงมากนะฮะเพราะว่าหนึ่งคือแน่นอนบริษัทก็ไม่ได้มีแบบกำไรแบบที่เห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ซื้อขายกันบน valuation ที่แบบแพงโอเวอร์มากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าให้แนะนำเลยคือว่าถ้าจะซื้อตรงๆรายตัวเนี่ยก็ไม่ควรเกิน2-5% ของพอร์ตโฟลิโออยู่ดีนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็เสี่ยงสูงคือถ้ามันได้จริงๆเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มค่าเบทระยะสั้นอยู่แล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะคะเป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่1 ล้าน subscribers เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจธุรกิจและการลงทุนให้กว้างขึ้นตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะเพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก Trader KP และทีม Business Tomorrow ค่ะฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ